ส่วนคำฟ้องทีนี้ไทยโพสต์พาดหัวนะสาหัสศาลรับฟ้องแล้วให้ประกันก็จริงแต่สาหัสเปิดคำฟ้องมาตรา112นักโทษชายทักษิณกระทำระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทรัชกาลที่9ให้ทรงเสื่อมเสียอันนี้ย้ำว่าเป็นคำฟ้องนะค่ะจำเลยตอนนี้คุณทักษิณเป็นจำเลยแล้วจำเลยปฏิเสธตลอดข้อหาแล้วจะไปสู้หักล้างต่อแต่เนื้อหาคำฟ้องที่ไทยโพสต์ลงเนี่ยมีการแย้มรายละเอียดนะว่าหลักฐานที่มีการอ้างถึงเนี่ยเป็นการที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์กับเดอะโชซอนมีเดียสื่อเกาหลีใต้ปี58แล้วก็มีการระบุด้วยว่าเขาเอาลงที่ไหนบ้างเป็นคลิปใน YouTube ใน Facebook มีลิงก์แล้วก็ที่สำคัญยังมีคลิปสั้นอีกมีวิดีโอถ้อยคำพูดให้สัมภาษณ์ที่เป็นคลิปสั้นที่เผยแพร่โดยเป็นเพจการเมืองในบ้านเราอีกนะเพราะฉะนั้นมีหลายแหล่งหลักฐานที่เขาอ้างแล้วก็ในนี้ระบุว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาร้ายสถาบันกล่าวหาพระมหากษัตริย์นะในทางให้ร้ายพูดง่ายๆนะเราก็ไม่สามารถจะนำเสนอซ้ำได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อกล่าวหาฮะแล้วจำเลยเนี่ยปฏิเสธตลอดข้อหาก็ไปสู้คดีกันนะอันนี้คือเหตุผลที่นำมาสู่การฟ้องคดีในวันนี้เพราะฉะนั้นคุณทักษิณตอนนี้ก็เป็นจำเลยนะแล้วคนติดใจแต่ว่าเอ๊ะทำไมในเอกสารข่าวของอัยการก็ดีในเอกสารข่าวของศาลก็ดียังใช้พันตำรวจโททักษิณอยู่ทั้งที่คุณทักษิณเนี่ยถูกถอดยศไปแล้วใช่แล้วก็คุณทักษิณถูกเรียกขึ้นเครื่องราชด้วยนะนะวันนี้ที่ทีมโฆษกอัยการสูงสุดแถลงครับนักข่าวก็ถามเหมือนกันนะนอกจากข้อหาอะไรแล้วขึ้นก็เป็นเหมือนเดิมที่เราทราบอยู่แล้วแต่เพิ่มเติมฮะมีการถามถึงว่าเอ๊ะทำไมนะทำไมจึงใช้พันตำรวจโทนำหน้าชื่อนายทักษิณชินวัตรคนที่เปิดเผยเพิ่มเติมคือคุณนาเคนทองไพรวรรณนะฮะตอบคำถามเรื่องนี้ครับกรณีที่ทางอัยการยื่นฟ้องนายทักษิณหรือพันตำรวจโททักษิณเป็นจำเลยสาเหตุที่ต้องมีชื่อพันตำรวจโททักษิณเป็นคำนำหน้านามอยู่ด้วยเนื่องจากว่าในขณะเกิดเหตุในคดีนี้เมื่อประมาณปี 2558 พันตำรวจโททักษิณยังไม่ได้ถูกถอดยศเพราะฉะนั้นตัวของพลตำรวจโททักษิณเนี่ยในขณะที่กระทำผิดยังมียศนำหน้าคือพันตำรวจโทเพราะฉะนั้นขณะที่ฟ้องคดีเพื่อให้รู้ว่าเป็นการที่ถูกตัวแน่นอนของผู้ต้องหาว่าเป็นผู้กระทำผิดในขณะเกิดเหตุก็จะต้องใส่ยศในขณะนั้นเข้าไปด้วยแต่ถามว่าการที่ใส่ยศเข้าไปในขณะนี้จะทำให้ฐานะของคุณทักษิณมีฐานะกลับมาเป็นพันตำรวจโทอีกหรือไม่คำตอบคือไม่มีนะครับคือทำให้ถูกต้องตรงกับช่วงระยะเวลาวันเกิดเหตุในคดีนี้เพียงเท่านั้นครับนี่เป็นหลักการที่ทางอัยการท่านชี้แจงนะทำให้ถูกต้องตามช่วงเวลาที่คุณทักษิณเนี่ยมีการกระทำมีการดำเนินการนะก็คือตอนนั้นยังเป็นพันตำรวจโทอยู่นะก็ใส่ไว้ในเอกสารเท่านั้นก็จะเห็นว่าในเอกสารข่าวของศาลเนี่ยก็มีพันตำรวจโททักษิณนะแต่ที่นี่มีคนไม่พอใจกรณีที่คุณทักษิณได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวยังแกนนำแนวร่วมม็อบ3 นิ้วเนี่ยก็พยายามจะหยิบเอาเรื่องนี้บอกว่านี่คนอื่นต้องได้ด้วยนะประกันคดี112วันนี้อมรัตน์โชคประมิตรกุลนะเป็นแกนนำพรรคก้าวไกลได้มีการทวิตข้อความค่ะนี่คือข้อความของคุณเจี๊ยบทักษิณมีประวัติเคยหลบหนีได้ประกันตัวแต่อานนท์และอีกหลายคนในคดีเดียวกันไม่ได้สิทธินี้ต้องอดข้าวประท้วงจนตายในคุกก็มีนี่คือคุณเจี๊ยบนะครับอันนี้คุณเจี๊ยบก็ทวิตสั้นๆไงแต่สั้นไปนิดหนึ่งนะคือศาลท่านเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ที่จะพิจารณาว่าเคสไหนได้ประกันหรือไม่ประกันตามตัวบทกฎหมายมันไม่ได้หมายความว่าคนโดน112ทุกคนจะได้ต้องประกันหมดถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปขอศาลนะนี่ตรรกะง่ายๆแล้วประการถัดมาทีนี้ไอ้เรื่องหลบหนีนะแล้วยังได้ประกันเนี่ยนะคุณทักษิณเคยหลบหนีสมัยโน้นสมัยที่หนีคดีโน้นแล้วถามว่าคนที่หลบหนีแล้วได้ประกันคุณเจี๊ยบไม่พูดถึงอย่างนักร้องแนวร่วมม็อบ3 นิ้วแอมมี่หนีไหมครับแอมมี่หนีแล้วเขาตามไปจับได้ทีหลังใช่แล้วได้ประกันไหมได้ประกันค่ะก็ได้ประกันสสพรรคก้าวไกลกี่คนได้ประกันคดี112นะคือกรณีคุณทักษิณได้ประกันเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแต่ในขณะเดียวกันการเปรียบเทียบเนี่ยมันต้องเปรียบเทียบให้ตรงไม่ใช่เปรียบเทียบแบบเอาแต่ได้ทางการเมืองของฝ่ายตัวเองนะแล้วก็ที่คุณเจี๊ยบบอกว่า112ต้องได้ประกันเนี่ยอย่างวันนี้ฮะ
อัยการเนี่ยสั่งฟ้องคดี112เกตโสพลใบปอทะลุวังนะที่ศาลอาญากรุงเทพใต้กรณีไปอ่านแถลงการณ์นะที่แยกอโศกเมื่อ17พฤศจิกายนปี65เนื้อความนะเข้าข่ายมาตรา112ศาลอนุญาตให้ประกันใบปอหลักทรัพย์ 200,000 นะเห็นไหมหลักทรัพย์ 200,000 ใบปอก็ได้ประกันตัวไปส่วนเกตนะไม่ได้ถูกนำตัวออกมาจากเรือนจำก็จะต้องเบิกตัวนะมาถามคำให้การในวันพรุ่งนี้ต่อไปจะเห็นได้ว่าคดี112ของแนวร่วมม็อบ3นิ้วส่วนใหญ่ได้รับการประกันตัวนะครับใช่ค่ะแต่บางคนได้รับประกันมาแล้วไปทำผิดเงื่อนไขต้องกลับเข้าไปในเรือนจำอีกอย่างเช่นทะลุวังค่ะแล้วก็ไปอดอาหารเองนะแล้วพอเลิกอดอาหารแล้วมีอาการข้างเคียงแล้วเสียชีวิตอย่างกรณีของคุณบุ้งนะแต่การเอามาพูดรวมๆว่าต้องได้ประกันต้องเหมือนกันทุกคนคือถ้าเหมือนกันทุกคนเนี่ยมันคงต้องมีการใช้ดุลพินิษไม่ต้องมีตัวบทกฎหมายว่าให้ประกันไม่ให้ประกันแล้ววันนี้ส่วนที่ยังไม่ได้ประกันก็มีฮะศูนย์ทนายความเนี่ยไปยื่นขอประกันตัวผู้ต้องขังคดีการเมืองอ้างว่าเป็นคดีการเมืองแต่คือคดี112นั่นแหละอย่างเช่นทนายอานนท์นำพาอย่างเงี้ยต้องได้รับการประกันนะแต่วันนี้คำร้องเนี่ยถูกส่งไปที่ศาลอุทธรณ์ก็ต้องรอคำสั่งไป 2-3 วันอันนี้เพจศูนย์ทนายเอามาอัปเดตทีนี้ถามว่าอย่างกรณีทนายอานนท์นำพาเนี่ยเอามาเทียบได้ไหมทนายอานนท์เนี่ยนะทนายอานนท์เนี่ยเคยได้รับการประกันมาแล้วค่ะแล้วก่อนที่จะต้องกลับเข้าไปคุกใหม่แล้วทนายอานนท์มีคดี112กี่คดีมากกว่าคุณทักษิณแน่นอนแล้วมีโอกาสจะหลบหนีไหมเพราะว่าคดีหลายคดีเหลือเกินถ้าโทษรวมกันเนี่ยมันหนักมากไงนะมีคดีที่ศาลตัดสินว่าผิดแล้วด้วยอย่างเงี้ยจะมาเทียบกับเคสของคุณทักษิณได้ไหมไม่ได้สิอย่างนี้เคสของคุณทักษิณยังไม่เคยถูกตัดสินในคดีนี้นะค่ะแล้วก็2มีคดี112คดีเนี่ยดีๆด้วยนะแต่ยังคดีทนายอานนท์นำพาเนี่ยเคยปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้วด้วยค่ะผมถึงบอกว่าเวลาเทียบเนี่ยมันต้องเทียบแบบตรงไปตรงมาไม่ได้เทียบแบบเอาการเมืองอย่างเดียวส่วนประเด็นคุณทักษิณได้รับประกันนะก็มีทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอันนั้นเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในทางวิชาการก็ทำได้แต่จะเอามาเปรียบเทียบเพื่อเป็นกุญแจไขบางคนออกจากคุกเนี่ยไอ้แบบนี้เกินเลยไปอย่างคดีกรณีทนายอานนท์นำพาเนี่ยกี่คดีที่ศาลตัดสินว่าผิดแล้วอยู่ในชั้นอุทธรณ์ต่อบางคดีอยู่ในชั้นไต่สวนในศาลชั้นต้นเนี่ยอีกหลายคดีเลยอ่ะถามว่ามีโอกาสหลบหนีไหมก็ไปดูสิแนวร่วมม็อบ3นิ้วที่เป็นจำเลยคดี112เนี่ยกี่คนที่หนีคดีไปแล้วอ่ะอย่างล่าสุดไม้พานุพงศ์ก็หนีไปแล้วเพราะฉะนั้นจะให้ศาลท่านปล่อยทุกคนได้อย่างไรศาลท่านจึงดูอย่างเช่นคุณทักษิณเนี่ยมันจึงมีคำอยู่ในเอกสารข่าวของศาลเนี่ยว่ามีที่อยู่เป็นหลักเป็นแรงนะเชื่อว่าจะไม่หลบหนีนะอายุเยอะแล้วแต่ที่ศาลท่านจะให้เหตุผลนะแล้วถ้าคุณทักษิณทำผิดเงื่อนไขไปร้องให้ถอนการประกันตัวเลยอย่างเช่นไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานอย่างเช่นพฤติกรรมทำผิดเงื่อนไขของศาลนะไปร้องได้เลยฮะก็ต้องใช้กฎหมายเดียวกันถ้าไม่ใช้ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้เรื่องคดี112ของคุณทักษิณผิดถูกเราไม่ใช่คนตัดสินตอนนี้เข้าสู่กระบวนการศาลยุติธรรมแล้วฮะเราก็ไม่อาจก้าวล่วงนะฮะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ